นี่เป็นคลิปตัวอย่างคร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปเต็มให้นะครับเทคนิคนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถเจาะลึกลงไปในสินค้านั้นๆนะครับลงรายละเอียดลึกมากขึ้นนะครับได้คีย์เวิร์ดต่อยอดมากขึ้นแล้วก็มันดีกว่าเคว้งๆนะผมว่าวิธีนี้ก็สนุกดีเป็นอีกวิธีหนึ่งในการหาสินค้าขายดีนะครับขั้นแรกนะครับเราก็วางคำหลักลงไปก่อนอันนี้เป็นตัวอย่างกันดั้มนะเอาง่ายๆเลยนะครับแต่สินค้าไทยเราอาจจะเอาอะไรคีย์เวิร์ดที่มันเป็นไทยๆก็ได้นะแต่นี้ผมขอเป็นคีย์เวิร์ดกันดั้มก่อนนะครับพอเราวางคำขึ้นไปปุ๊บมันก็จะมีคำแนะนำขึ้นมาเห็นไหมเรียงขึ้นมาเราสามารถพิมพ์ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับเหมือนดังในคลิปนี้ดูคลิปนี้นะครับพูดมากพอเราพิมพ์ไปปุ๊บมันก็จะค่อยๆมาสกินนี่เห็นไหมมันจะค่อยๆมาได้เลยนะครับเราก็สามารถพิมพ์ลงไปนะครับแต่อันนี้ผมขอเอาแค่คำเดียวนะครับเสร็จแล้วพอพิมพ์มาเราก็เลือกเลยว่าเราจะเอาคีย์เวิร์ดไหนนะครับแล้วก็ไปต่อยอดที่ Data Hurricane นะครับตัวนี้เป็น Data Hurricane 2นะครับจะเห็นราคาเลยว่าถ้าราคาน่าสนใจเว้ยคีย์นี้สินค้านี้น่าสนใจแล้วก็มีความต้องการสูงนะครับเราสามารถลงล็อกเข้าไปอีกครับลองเช็คดูอันนี้ก็เป็นแค่เป็นสินค้าสมมุตินะครับสินค้าที่เราเจอเนี่ยถ้าเกิดยอดขายมันโหใช้ได้เว้ยยอดขายก็ดีเว้ยอย่าลืมนะครับการขายบน eBay คนซื้อไม่ได้มีคนเดียวคนซื้อมี100 กว่าล้านคนเกือบ200 ล้านคนเพราะฉะนั้นสินค้ามีโอกาสขายซ้ำไม่ต้องกลัวไม่ต้องตัดราคาเชื่อผมขายแพงกว่ายังได้เลยมันอยู่ที่เรื่องปั้นคีย์เวิร์ดวันล่าสุดที่ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันหรือเมื่อวานหรือมะรืนเนี่ยผมทำคีย์เวิร์ดสินค้ากุหลาบเห็นไหมสินค้ามีการขายได้หลากหลายราคามากเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวไม่ต้องตัดราคานะครับเน้นทำคีย์เวิร์ดพอแล้วนะครับพอเราวิเคราะห์แล้วราคาต้นทุนให้มีกำไรไว้ยอดขายก็ดีเว้ยลุยเลยครับแค่นี้ครับแต่วิธีนี้มันจะได้ความเจาะลึกลงไปนะครับมันจะได้ความเจาะลึกลงไปมากขึ้นผมว่านี้สนุกเดี๋ยวทำคลิปสอนเต็มให้คลิปหนึ่งนะฮะผมกำลังมันมากกับตรงนี้นะครับโอเคครับจบครับขอบคุณมากครับ